ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอทำไมเตียโก้ซินวาถึงยืนระยะได้นานขนาดนี้นี่คือหนึ่งในกองหลังที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลกแม้จะอายุเข้าใกล้เลข4แล้วก็ตามและเราก็เชื่อว่าหลายๆคนยอมรับในความสามารถของเขามาแล้วเป็น10 ปีซึ่งขณะที่หลายต่อหลายคนอาจเลือกอำลาวงการฟุตบอลและแขวนสตาร์ทไปแล้วอย่างสวยงามเพราะอายุการใช้งานของนักฟุตบอลจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 ปีขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนแต่ก็มีผู้เล่นที่อายุ35ขึ้นไปเพียงแค่ไม่กี่คนที่ยังได้เป็นตัวหลักทั้งในทีมชาติและสโมสรชื่อของเตียโก้ซินวาคือหนึ่งในนั้นครับกองหลังดาวรุ่งวัย39 ปีที่ออกมาประกาศอำลาเชลซีหลังจบฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการแน่นอนซึ่งฤดูกาลนี้เขาลงสนามให้เชลซีไปแล้วทั้งหมด34นัดทั้งทำประตูได้อีก4ลูกแม้ว่าเขายังอยากจะลงเล่นฟุตบอลอยู่ในระดับสูงแต่ด้วยอาการบาดเจ็บในตอนนี้ทำให้เขาตัดสินใจอำลาเชลซีพร้อมกับคำพูดที่โคตรกินใจเชลซีมีความหมายกับผมมากเหลือเกินผมมาที่นี่ด้วยความตั้งใจจะเล่นแค่ปีเดียวแต่กลับอยู่มาถึง4 ปีการบอกลามันยากมากพอมีความรักความผูกพันต่อกันมันยิ่งยากขึ้นไปอีกผมอยากให้ทุกอย่างเปิดกว้างเอาไว้เผื่อในอนาคตผมจะสามารถกลับมาที่นี่ในฐานะหรือตำแหน่งอื่นได้การบอกลามีไว้สำหรับคนที่จากไปและไม่กลับมาแต่ผมตั้งใจจะกลับมาที่นี่ให้ได้สักวันแต่อย่างไรก็ตามครับการที่เขาก้าวขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้มันก็มีหลายเหตุผลทั้งเคยเกือบเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วตั้งแต่ในช่วงวัยรุ่นและมันเกิดอะไรขึ้นเราคงต้องย้อนกลับไปครับเตียโก้ซินวาเป็นนักเตะคนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วจากอะคาเดมี่ของฟูมิเนนเซ่เขาย้ายมายังยุโรปในวัยแค่20 ปีบนผืนดินโปรตุเกสกับทีมสำรองของ FC ปอร์โตและถูกปล่อยตัวไปให้ดินาโมมอสโกยืมตัวใช้งานในปี 2005แต่การย้ายมายังยุโรปครั้งแรกนี้กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเกือบจะต้องเลิกเล่นฟุตบอลครับเพราะทางทีมแพทย์รู้สึกประหลาดใจกับสภาพร่างกายของเขาที่เหนื่อยง่ายผิดปกติทีมงานจึงจัดการนำตัวเขาตรวจร่างกายอย่างละเอียดและพบว่าแนวรับวัย21 ปีในตอนนั้นเป็นโรคร้ายแรงชนิดหนึ่งนั่นคือวัณโรคสภาพอากาศที่นี่แย่มากๆผมมาถึงและเริ่มล้มป่วยซึ่งผมต้องใช้เวลารักษาตัวเกือบ6 เดือนผมแทบจะไม่ได้ลุกจากเตียงเลยด้วยซ้ำหมอบอกว่าผมเป็นโรคนี้มาแล้ว6 เดือนถ้ามาช้ากว่านี้อีก2 สัปดาห์มันอาจจะไม่มีทางรักษาและสายเกินไปเตียโก้ซินวาเคยสัมภาษณ์กับกาเซต้าเดโลสปอร์ตเอาไว้ครับทั้งเขาได้รับการเสนอจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ตัดชิ้นเนื้อบางส่วนออกไปเพื่อรักษาให้หายขาดแต่นั่นก็ทำให้เขาต้องเลิกเล่นฟุตบอลและแน่นอนครับเขาปฏิเสธแพทย์และไม่ยอมแพ้อยากลงเล่นฟุตบอลต่อไปเตียโก้ซินวาเลือกวิธีการรักษาแบบค่อยเป็นค่อยไปครับแม้จะใช้เวลานานและไม่รู้ว่าจะหายขาดหรือไม่แต่เขาก็พร้อมสู้และเต็มใจรับมือกับมันเพื่อให้ได้กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งกลับมาทำในสิ่งที่เขารักหลังจากอาการเริ่มดีขึ้นเตียโก้ซินวาต้องหัดฝึกเดินและใช้เวลาอยู่พักใหญ่จนกว่าจะกลับมาวิ่งเบาๆได้โดยเขาใช้เวลาในการรักษาขั้นตอนต่างๆทั้งหมดไปเกือบปีครับตั้งแต่ตรวจพบโรคร้ายรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายและในที่สุดความพยายามของเขามันก็บรรลุผลเขากลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งและย้ายกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านเกิดอย่างฟูมิเนนเซ่การย้ายกลับบ้านเกิดในลีกบราซิลมันทำให้เขาได้แจ้งเกิดและเจิดจรัสครับโดยวิธีการเล่นที่ดุดันมีความเร็วความแม่นยำในการสกัดบอลจนได้รับฉายาว่าเป็นสัตว์ประหลาดของทีมและกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นที่สุดในลีกบราซิลผ่านมา2 ปีเขาก็ได้กลับมาไล่ล่าความฝันของตัวเองอีกครั้งกับสโมสรใหญ่อย่างเอซีมิลานทั้งได้อยู่ร่วมทีมและเรียนรู้ฝึกวิชากับ2 กองหลังระดับโลกในตำนานอย่างเปาโลมารินีและอเลซานโดเนตตารวมไปถึงการได้รับความดูแลอย่างใกล้ชิดภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลติถึงแม้ว่าครึ่งฤดูกาลแรกเตียโก้ซินวาจะยังลงเล่นให้ทีมไม่ได้เพราะโควต้าการส่งรายชื่อผู้เล่นนอกทวีปของเอซีมิลานนั้นเต็มไปแล้วแต่อันเช่กลับดูแลเขาอย่างใกล้ชิดให้ลงซ้อมร่วมกับทีมทุกวันพาเขาไปดูเกมที่ทีมลงเล่นทุกเกมแม้แต่เกมเยือนเพราะทางอันเช่หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำให้เตียโก้กลายเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกให้ได้เตียโก้สิ่งที่นายต้องเรียนรู้เป็นอย่างแรกเลยคือภาษาอิตาเลียนและฉันจะพานายไปดูทุกเกมเพื่อให้นายได้ศึกษาวิธีการเล่นของมารินีซึ่งตอนนั้นมารินีอายุ40 ปีแต่เขายังเล่นได้ดีอยู่ในระดับสูงเตียโก้บอกว่าอันเช่พูดกับเขาเอาไว้แบบนั้นครับซึ่งเตียโก้ก็ใช้เวลา6 เดือนที่ยังไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ศึกษาการเล่นจดจำและร่วมซ้อมกับกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์และเขาก็ค่อยๆปรับตัวกับฟุตบอลอิตาลีพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาซึ่งมันเป็นช่วงเวลาพอดีที่มารินีอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพและกำลังจะเลิกเล่นทำให้เตียโก้ก้าวขึ้นมาสานงานต่อลงเล่นคู่กับเนสตาได้อย่างแข็งแกร่งไร้ทิฏฐิจนสถาปนาตัวเองกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในช่วงเวลาของเขากับเอซิมิลานเตียโก้ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วของมารินีที่ดูแลสภาพร่างกายของตัวเองยังไงให้ขาแข้งได้นานที่สุด
ด้วยความต้องการของเขาที่อยากจะเล่นให้ได้ยาวๆบ้างเช่นเดียวกับการทำงานหนักรอบด้านการดูแลตัวเองเป็นอย่างดียิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องเข้มงวดเพื่อไม่ให้ร่างกายล่วงหล่นไปตามกาลเวลาการเตรียมตัวตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาของเขาไม่สามารถจัดโปรแกรมบำบัดและบำรุงรักษาร่างกายได้ตลอดเวลาครับแต่จะเน้นไปที่การดูแลตัวเองให้เหมาะกับช่วงวัยนั้นๆโดยออกกำลังกายกายภาพบำบัดที่ไม่หนักหรือเบาเกินไปสำหรับนักกีฬาเพื่อต้องการรักษาการแข่งขันในระดับสูงทั้งมีการจ้างนักกายภาพบำบัดส่วนตัวที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพสมรรถนะของร่างกายมาที่บ้านโดยเฉพาะการนำออกซิเจนมาช่วยเร่งซ่อมแซมกล้ามเนื้อก็เป็นอีกข้อได้เปรียบหนึ่งของเขาและการทำแบบนี้มันเป็นการเติมพลังของเขาได้ดีมากๆครับเขาทำให้ตัวเองสามารถลงเล่นตามกำหนดได้ทุกสัปดาห์แทบจะไม่มีการพักเลยซึ่งเป็นความมีวินัยในตัวเองอย่างมากและแน่นอนว่าการรับประทานอาหารก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าในช่วงวัยรุ่นทั้งมีการควบคุมอาหารกินอาหารที่เป็นออร์แกนิกธรรมชาติเลิกกินจังก์ฟู้ดเลิกดื่มน้ำอัดลมและเขาก็ทำแบบนั้นมาตลอดครับตั้งแต่การย้ายทีมอีกครั้งกับปารีสในปี 2012 อยู่ในลีกฝรั่งเศสถึงปี 2020 ด้วยวัย 36 ปีหลายคนคิดว่าเขาคงอยู่ในช่วงท้ายแล้วและคงไปเป็นอะไหล่ของทีมอื่นแต่เขาไม่คิดแบบนั้นครับเตียโก้ซินวาย้ายมาแบกกองหลังเชลซีแบกทั้งทีมเชลซีเขากลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมรวมไปถึงการเป็นพี่ใหญ่ที่คอยกระตุ้นรุ่นน้องทั้งในห้องแต่งตัวทั้งในสนามจนอายุ 38 เขายังยืนระยะเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติและสโมสรไม่ว่าจะเล่นระบบหลัง2ตัว3ตัวเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะฟุตบอลโลก 2022 ครั้งที่ผ่านมาเขาเป็นกัปตันทีมชาติบราซิลและลงสนามเป็นตัวจริงแทบทุกนัดความทุ่มเทในการดูแลร่างกายของเขามันน่ายกย่องมากๆครับจิตใจที่มุ่งมั่นและความมีวินัยเขามักจะเดินทางมาสนามซ้อมเป็นคนแรกอยู่เสมอทั้งใช้เวลาในห้องฟิตเนสนานกว่าคนอื่นๆที่สุดไม่ว่าจะกับทีมไหนก็ตามและยิ่งสภาพจิตใจไม่ต้องพูดถึงเลยครับคนที่เคยป่วยจนเกือบเลิกเล่นร่างกายแย่จนเกือบเสียชีวิตเขาผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดและไม่น่าจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้ได้อีกแล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนเขาแค่อยากจะทำในสิ่งที่รักให้นานที่สุดตราบใดที่ร่างกายยังไหวและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมกองหลังอายุแต่เลข 4 อย่างเตียโก้ซินวายังคงโลดแล่นในระดับสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพมันคือความมีวินัยในตัวเองครับทั้งเป็นคนที่ทุกคนเคารพเชื่อใจได้เสมอแม้ว่าล่าสุดเขาอาจจะกลับไปแขวนสตาร์ทที่บ้านเกิดอย่างฟูมิเนเซ่ก็ตามและนี่คือเรื่องราวของเตียโก้ซินวาทำไมถึงยืนระยะได้นานขนาดนี้